เรื่องที่เราจะมาแชร์กันวันนี้คือมีเยอะมากค่ะกฎของแรงดึงดูดที่บ้านไม่เห็นด้วยกับคณะที่ชอบทำยังไงดีผิดไหมที่เราไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนหรือว่าจะจัดการกับความคิดตัวเองยังไงให้ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นเดี๋ยววันนี้เรามาแชร์กันใน Self Love Session กันค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้อาจจะแบบมีความแปลกตากับบรรยากาศของคลิปนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นคลิปแนวสบายๆมาฟังกันแนวพอดแคสต์นะคะเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้เนี่ยทุกคนสามารถไปหยิบขนมหรือว่าจะเปิดฟังตอนอาบน้ำหรือว่าตอนขับรถนี่ก็คือได้เรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Self Love กันค่ะก็คือการรักตัวเองนั่นเองเราจะมาแชร์กันเนี่ยแหละว่ามุมมองที่เรามีต่อตัวเองมันส่งผลต่อความรักการทำงานหรือว่าอะไรต่างๆได้ในแนวทางไหนบ้างนะคะจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่รอบรู้ในทุกด้านอะไรขนาดนั้นนะคะไม่รู้ว่าจะให้คำปรึกษาใครได้ไหมแต่เราก็เป็นผู้อ่านผู้ฟังคนหนึ่งที่ไปได้รับทัศนคติดีๆมาแล้วรู้สึกว่ามันปลอบใจเราได้ดีมากๆเลยเราก็เลยอยากจะเอาแนวคิดเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเผื่อว่าจะปลอบใจได้เหมือนที่เขาปลอบใจเราแล้วคือนัทชอบเปิด Q&A ใน IG นะคะแล้วก็จะมีน้องๆพี่ๆถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแบบแนวคิดอะไรอย่างนี้ต่างๆก็เลยคัดคำถามที่แบบหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะเรามากันที่คำถามแรกเลยนะคะช่วยแนะนำการหาตัวเองให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกแบบว่า lost มากเลยไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าสนใจอะไรนะคะถ้าเกิดสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าการที่บางครั้งเรายังหาสิ่งที่ชอบไม่เจอคือมันไม่เป็นไรเลยแต่เราก็เข้าใจอีกว่าบางครั้งอะสังคมหรือว่าอะไรต่างๆคือเขาบังคับให้เรารีบเลือกรีบเจอให้ได้แล้วเพราะว่าไหนเราจะต้องไปเลือกคณะที่ชอบไหนเราจะต้องเลือกเรียนต่อว่าจะแบบสายวิทย์หรือสายศิลป์มันก็เลยยิ่งกดดันให้เราต้องหาให้เจอให้ได้แล้วพอมันหาไม่เจอหรือว่าหาไปแล้วมันไม่ใช่เราก็จะรู้สึกเฟลอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะเราว่าการที่เราจะหาอะไรบางอย่างเจอว่ามันใช่เราจริงๆไหมคือการเอาตัวเราเข้าไปอยู่กับเขาอาจจะลองไปเข้าค่าย Open House อาจจะลองไปเวิร์กช็อปเกี่ยวกับสิ่งนั้นว่าเราเอนจอยไหมแต่ว่าในบางครั้งเงื่อนไขชีวิตเรามันก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถแบบไปลองได้ทุกอย่างถูกไหมเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราค้นหาตัวเองได้มากขึ้นนะคะก็คือการรู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไรมันจะทำให้เราตัดช้อยออกได้มากขึ้นว่าแบบเราไม่สามารถอยู่กับฟิสิกส์ได้ตลอดชีวิตเราก็อาจจะตัดสายวิทย์ออกแล้วก็ไปเลือกเรียนสายศิลป์แต่สำหรับใครรู้สึกว่าถึงเราเลือกไปแล้วแต่เราก็ยังรู้สึกมันไม่ใช่เราจริงๆขนาดนั้นก็อยากจะแบบพูดปลอบใจกันว่ามันไม่เป็นไรหนังสือที่นัทไปอ่านเรื่องนึงชื่อเรื่องว่าเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดเขาบอกว่านัทเปิดก่อนนะเขาบอกว่าถ้ากำหนดด้วย24ชั่วโมงและอายุขัยของเราคือ80ปีนะแล้วเราที่เป็นบัณฑิตจบใหม่นะคะอายุ24ปีถ้าเกิดเทียบกันจะอยู่ที่นาฬิกาชีวิตตรงกับ7:12 นาทีก็คือเขาอยากจะเปรียบเทียบให้เรารู้ว่าการที่เรายังหาอะไรไม่เจอยังรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่มันยังมีเวลาให้เราหาอีกนานเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ7:12เองเรายังสามารถหาได้เรื่อยๆไม่ใช่ว่าตอนนี้เรายังหาไม่เจอแล้วเราจะรู้สึกล้มเหลวนะคะพยายามหาต่อไปต่อไปคำถามที่2นะคะนี่ถามว่าคิดยังไงกับเด็กจบใหม่ที่ทำงานไป 3-4 เดือนแล้วไม่ชอบก็เลยตัดสินใจลาออกรู้สึกกดดันมากๆสำหรับเรารู้สึกว่าการที่คุณลาออกบ่อยหรือว่าเด็กจบใหม่ที่เปลี่ยนงานไปเปลี่ยนงานมาไม่ใช่เด็กไม่ทนงานนะแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ใช่แล้วเขาอยากจะลองกระโดดไปทำอย่างอื่นซึ่งเราก็นับถือใจคนที่เปลี่ยนงานบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องแบบไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ปรับตัวใหม่ลองทำอะไรใหม่ตลอดเวลาซึ่งแบบคุณได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายแล้วคุณมีตัวเลือกที่สามารถจะเลือกงานหรือว่าเลือกตำแหน่งที่เหมาะกับคุณได้มากที่สุดมันก็แล้วแต่เงื่อนไขชีวิตคนเราด้วยเนาะแต่ว่าถ้าการที่เราลาออกแล้วมันไม่ได้กระทบกับเงื่อนไขชีวิตเราแบบว่าเราไม่ได้มีภาระข้างหลังอะไรแบบนี้เราก็คิดว่าการไปหาสิ่งที่เราชอบจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรชีวิตเราเพิ่งเริ่มเองทำไมเราจะต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบตั้งแต่อายุ20ต้น
ในประเด็นต่อไปนะคะอันนี้ถามว่าจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกยังไงดีเคยตัดสินใจแน่วแน่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกสักทีนะคะเรื่องความสำคัญมันเป็นเรื่องของคน2คนจริงๆแล้วก็มันมีหลายปัจจัยที่เราแบบไม่อาจจะสามารถพูดแทนกันได้เนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันท็อกซิกอะแล้วเราไม่กล้าออกมานะคะอันนี้ก็ไปอ่านมาเหมือนกันแล้วก็ชอบมากเขาบอกว่าลองนึกดูว่าถ้าเกิดคุณมีลูกสาวแล้วลูกสาวคุณมาปรึกษาเรื่องนี้กับคุณจะให้คำแนะนำเขายังไงเราเชื่อว่าทุกคนจะได้คำตอบในใจทันทีว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ถูกไหมมันก็ใช่แล้วทีนี้แหละเราก็ต้องใช้ความกล้าที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะไปฟังจาก TikTok มาเขาบอกว่าการที่เรายอมปล่อยแล้วก็ move on หรือบางทีอกหักไปเนี่ยมันไม่ใช่ heart break แต่มันเป็น heart shape ก็คือการที่เราเสียใจจากความรักครั้งนี้มันเป็นการเชฟหัวใจของเราให้เป็นรูปร่างที่ดีมากขึ้นทำให้เรารู้ว่าเราชอบความสัมพันธ์แบบไหนเราอยากหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์แบบไหนเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปที่เรามีความสัมพันธ์ใหม่อ่ะเราจะหาคนที่มีเชฟหัวใจตรงกับเราพอดีต่อไปก็คือเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างขอวิธีฮีลใจจากความล้มเหลวค่ะจริงๆอยากจะให้โฟกัสตรงคำที่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างคำว่าความสำเร็จในชีวิตอะค่ะหลายๆคนอาจจะไปผูกติดกับอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นเราจะต้องซื้อบ้านเราจะต้องซื้อรถเราจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วในชีวิตเราอะทำสำเร็จไปหลายอย่างแล้วนะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้โฟกัสเขาเท่านั้นเองอย่างเช่นแบบเราสามารถฝ่าฟันไฟนอลตัวนี้มาได้อะหรือว่าในที่สุดเราก็เรียนจบมหาลัยสักทีหรือแม้แต่การที่เราสามารถเก็บเงินไปเที่ยวในที่ที่เราอยากไปได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ไปโฟกัสเขาแล้วเราก็ไปมองอะไรใหญ่ๆแบบที่เราเห็นตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามปรับ mindset ตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะคะทุกคนเคยทำสำเร็จมาแล้วทั้งนั้นอันนี้ก็จากเล่มนี้ Good Wife Good Life มันเป็นเล่มทองคำจริงๆต่อไปค่ะวิธีจัดการกับสภาพแวดล้อมที่ท็อกซิกเราชอบงานแต่ว่ามันเสียสุขภาพจิตมากเลยอยากจะอ้างอิงเล่มนั้นเองก็คือโชคดีที่มึงได้อ่านเล่มนี้เหมือนมีคนปรึกษาเรื่องนี้กับน้าเหมือนกันซึ่งน้าเขาก็ให้คำแนะนำแบบจุกๆก็คืออย่าโลภมากอย่าโลภมากอะไรเราไม่ได้โลภนะเราแค่ไม่อยากเสียสุขภาพจิตเฉยๆอะไรเงี้ยแต่นันเองเขาก็แชร์ว่าเราไม่มีทางสมหวังทุกอย่างในชีวิตในข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียสมมุติว่าถ้าเกิดคุณแฮปปี้กับงานชอบงานสายนี้อยู่ในตำแหน่งที่โอเคเงินเดือนโอเคแต่ว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่ท็อกซิกหรือสภาพแวดล้อมมันไม่ชอบอย่างนั้นคุณจะลาออกแล้วไปอยู่ในงานที่คุณไม่ได้ชอบขนาดนั้นเงินเดือนไม่ได้ดีมากแต่ว่าสภาพแวดล้อมดีเยี่ยมอย่างเงี้ยคุณโอเคไหมคือแบบมันต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วเราก็เลือกว่าเราอยากจะไปอยู่ในกลุ่มไหนมากกว่ากันที่เราโอเคสมมติว่าถ้าเกิดคุณเลือกอยู่ในกลุ่มแบบโอเคเราชอบงานนี้มากเงินเดือนโอเคแต่ว่าสภาพแวดล้อมแบบมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคุณเอาเงินที่คุณได้ไปแบบฮีลตัวเองหลังจากที่ทำงานไหมอย่างเช่นแบบไปสปาไปซาลอนหรือทำอะไรที่ทำให้สภาพจิตใจเราฟื้นฟูขึ้นอะไรแบบเนี้ยหรือแม้แต่คุณเลือกอีกกลุ่มนึงเราไม่ได้ชอบงานนี้มากแต่ว่าสภาพแวดล้อมคือดีเยี่ยมอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยไปหางานเสริมเพิ่มเติมไหมคือแบบเหมือนเราต้องเลือกช้อยแล้วก็เปลี่ยนมุมมองที่เราทำได้เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกวิธีคิดที่คิดได้เนาะต่อไปครับพี่นัทเชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดไหมคะเดี๋ยวนี้คนพูดถึงกฎแรงดึงดูดบ่อยแล้วใครหลายๆคนอาจจะไปทึกทักว่ากฎแห่งแรงดึงดูดคือการคิดว่าฝันเราจะเป็นจริงโดยที่เราไม่ต้องออกแรงซึ่งมันไม่ใช่นะคะกฎของแรงดึงดูดที่เราเชื่อก็คือในการคิดบวกคิดว่าเราสามารถทำได้ซึ่งการคิดดีแบบนั้นมันจะต้องบวกกับเราลงมือทำด้วยอย่างถ้าเกิดใครนึกว่าไม่ออกอันนี้ก็ได้จากการ์ตูนมาสมมติมันมีสถานที่อยู่2ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งที่นกเกาะน้อยๆส่วนฝั่งขวาโอ้โหนกเกาะเต็มเสาไฟฟ้าเลยถ้าเกิดเราไม่อยากโดนขี้นกตกใส่เราต้องไปยืนฝั่งไหนก็ต้องเป็นฝั่งซ้ายใช่ไหมคะที่แบบว่านกน้อยๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจากขี้นกเป็นโอกาสทางการทำงานทุกคนคิดว่าทุกคนจะเลือกไปอยู่ฝั่งไหนมากกว่าก็คือมันต้องไปอยู่ฝั่งขวาที่นกเกาะอยู่เยอะๆเพราะว่ามันน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าที่ขี้นกจะตกใส่เราเพราะว่านกตรงนั้นมันเยอะมากถูกไหมการที่เราจะเป็นคนโชคดีหรือว่าดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคือเราต้องลงมือทำเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆที่พร้อมจะคว้าโอกาสหรือว่าโดนโอกาสนั้นหล่นใส่หัวแล้วเราคว้าไว้ได้เพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกฝนตัวเองทำให้ตัวเองไปอยู่ในโซนนกเยอะๆได้มากเท่าไหร่โชคดีก็จะยิ่งมีโอกาสตกใส่เราได้สูงมากขึ้นเท่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราเชื่อแบบนี้มันคือกฎที่แบบต้องคิดบวกลงมือทำ
ต่อไปอันนี้มีคนถามเยอะเหมือนกันนะคะถามว่ามีวิธีการจัดการกับความดิ่งหรือว่าความเฟลของตัวเองยังไงบ้างเอาจริงๆถ้าเวลาดิ่งหรือเฟลอะเราจะเป็นคนที่ร้องไห้แบบเขื่อนแตกแบบแตกกระจายเราก็จะร้องแต่เราก็จะบอกว่าร้องให้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยมาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้แก้ไปค่อยๆแก้ทีละนิดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คือร้องไห้แล้วปล่อยเลยฉันขอร้องไห้3 วันแล้ววันที่4ฉันจะไม่ร้องเลยอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้หลังจากร้องไห้ก็คือจะเป็นการแบบไปดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งนัดดูทีดูแบบมาราธอนรวดเดียวยาวมันเป็นการเยียวยาใจของนัดที่ดีมากคือใช้ชีวิตเหมือนไม่มีงานทำแล้ววันรุ่งขึ้นนัดจะรู้สึกแบบดีขึ้นมากเลยต่อไปอันนี้เราชอบมากที่เขาถามมานะคะเสียใจที่ไม่ได้ทำกับทำสุดความสามารถแล้วไม่ได้อันไหนดีกว่ากันคะอันนี้แบบทุกคนน่าจะตอบได้ในใจเพราะว่าเราก็มีแนวคิดนี้ยึดไว้ในใจเหมือนกันก็คือทำไปก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเราไม่อยากให้เวลามันผ่านไปแล้วแบบเราย้อนกลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราไม่ทำอ่ะคือมันจะสำเร็จหรือมันไม่สำเร็จมันอยู่ที่ 50% แล้วเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จมันจะเพิ่มขึ้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเราเองว่าแบบขยันแค่ไหนปัจจัยภายนอกเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อีกอย่างนึงคือถึงมันจะไม่ได้มันจะไม่สำเร็จแต่ว่าเราอาจจะได้เรื่องอื่นกลับมาอย่างเช่นได้คอนเนคชั่นเพิ่มได้ความรู้ใหม่ๆแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนตัดสินใจไม่ทำตั้งแต่แรกทุกอย่างคือศูนย์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยช่วง 20-30 มันจะเป็นช่วงที่ลองทำอะไรได้เยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดล้มอ่ะมันเป็นช่วงวัยที่ฟื้นตัวได้อยู่เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลยค่ะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันถ้าเกิดรู้สึกว่ากลัวล้มเหลวอ่ะก็ลองคิดกลับกันว่าอ้าวแล้วถ้ามันสำเร็จอ่ะหญิงมันจะพาเราไปหาอะไรบ้างต่อไปพี่นาว่าผิดไหมที่เป็นคนไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือว่าทำอะไรจริงๆอยากตอบเลยว่าไม่ผิดบางทีเราจะชอบได้ยินหรือว่าได้อ่านบ่อยๆว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมีเป้าหมายชีวิตนะเพราะว่าเขาอยากจะให้เรามีสิ่งที่เราแบบยึดเหนี่ยวไว้แล้วเราก็เดินทางเพื่อให้ได้ไปถึงวันนั้นแต่ว่าจริงๆอะเราอะเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายในใจแต่ว่าอาจจะไม่นับอันนั้นเป็นเป้าเพราะมันเล็กเกินเป้าหมายในชีวิตเราไม่จำเป็นว่าฉันต้องมีบ้าน10 ล้านตั้งเป็นเป้าอะไรก็ได้ง่ายๆอย่างเช่นแบบเดือนนี้เราจะไปดูหนังในโรงให้ได้2 เรื่องแค่นี้ก็มีแรงที่จะแบบทำงานเคลียร์งานหาวันหยุดเพื่อให้ได้ไปดูหนัง2 วันนั้นแล้วอะมันก็จะทำให้จิตใจเรากระชุ่มกระชวยแล้วก็แบบมีเป้าหมายเพื่อไปดูหนังมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราแบบไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่เหมือนใครอันนั้นไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าเงื่อนไขคนเราไม่เหมือนกันเหมือนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราฝันว่าเราอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนักบินอวกาศเป็นศิลปินอะไรก็แล้วแต่พอเราโตขึ้นแค่เรานอนเฉยๆได้กินของอร่อยกับดูซีรีส์ที่บ้านอะแค่นั้นก็เป็นความสุขสูงสุดแล้วถูกไหมนี่ก็ชอบคำถามข้อต่อไปค่ะจะจัดการความคิดตัวเองยังไงไม่ให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจริงๆมันก็แอบยากเนาะเพราะว่าแบบด้วยความที่เราเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้เราเห็นชีวิตคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยพอเห็นปุ๊บเราเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วก็ดันพาเราไปรู้สึกว่าตกลงฉันชอบอะไรกันแน่ทำไมฉันยังรู้สึกไม่สำเร็จสักทีจริงๆแล้วว่าที่เราไปดูคนอื่นบนโซเชียลแน่นอนว่าเราก็ต้องเห็นแต่สิ่งดีๆเพราะว่าเขาคัดสิ่งดีๆมาให้เราดูเขาอาจจะไม่ได้แชร์ในตอนที่เขาเหนื่อยนอนไม่หลับทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรแบบนี้เราที่เป็นคนดูภาพ1 ภาพจะไม่รู้เลยว่าข้างหลังภาพที่เขาไม่ได้เล่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็เลยเหมือนแบบต้องเป็นการสะกิดตัวเองเรื่อยๆว่าอันนั้นชีวิตของเขาเรามาโฟกัสที่ตัวเราดีกว่าคิดไว้เสมอว่าอย่างตอนเนี้ยคนที่ประสบความสำเร็จของเขาคือกำลังแสดงโชว์บนเวทีของเขาแต่ว่าเราก็กำลังเตรียมการแสดงอยู่หลังฉากก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นเวทีสักหน่อยอันนี้เคยพูดไปในเรื่อง Good Wife Good Life เล่มทองเนาะเล่มนี้มันดี แล้วก็อีกเวนึงก็คือเรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนจากความรู้สึกการเปรียบเทียบค่ะเป็นการชื่นชมหรือว่าทำตามแทนได้เปลี่ยนเขาให้เป็นแบบแรงผลักดันเราลองดูว่านิสัยอะไรของเขาที่เราเอามาปรับใช้ได้อย่างเช่นแบบไม่เล่นโซเชียลก่อนนอนทุกเช้านั่งสมาธิแต่นี่ทำไม่ได้ อะไรแบบนี้ค่ะชื่นชมเขาแล้วเอามาทำตามแล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายค่ะอันนี้ที่บ้านไม่เห็นด้วยกับคณะที่เราเลือกมีวิธีคุยยังไงให้ที่บ้านยอมรับดีคะ
อันนี้เป็นธรรมดามากเราต้องเข้าใจคนที่บ้านด้วยว่าที่เขาไม่เข้าใจเราอะเพราะว่าบางทีเส้นทางที่เราเลือกมันใหม่มากคนเรามีแนวโน้มที่จะกลัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วยิ่งเราเป็นลูกเขาอะเขาต้องห่วงเราอยู่แล้วว่าเส้นทางที่เราเดินมันเดินไปไหนไม่รู้อะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเราชอบจริงๆเราจริงจังกับมันเราต้องคุยกับเขาค่ะให้เขาเห็นจริงๆว่าถ้าเกิดเราจะไปเรียนคณะเนี้ยเส้นทางต่อไปจะเป็นยังไงทำเป็นอาชีพเป็นอะไรถ้าไม่ได้คณะนี้จริงๆ option B จะเป็นยังไงทำแผนให้เขาเห็นว่าเราจริงจังนะอย่างเราเคยผ่านช่วงนี้มาเหมือนกันเป็นช่วงที่แบบว่าเรียนจบใหม่ๆแล้วก็แบบอยากจะมาหาพื้นที่เพิ่มเติมในการถ่ายงานก็คือออฟฟิศอันนี้เนี่ยแหละตอนแรกที่บ้านก็ไม่เห็นด้วยนะล่ะทำ presentation เสนอที่บ้านให้มานั่งด้วยกันแล้วก็มาดูจอสไลด์พรีเซนต์ด้วยกันว่าเราอ่ะจะทำงานอีก 2-3 ปีในแนวทางไหนจะทำอะไรบ้างบ้านนี้อยู่ตรงไหนเดินทางจากบ้านชลบุรีไกลแค่ไหนที่บ้านก็เห็นภาพมากขึ้นก็ตัดสินใจมาดูด้วยกันอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็คือเราก็ได้มาเช่าที่นี่อยู่จริงๆเป็นกำลังใจให้น้องๆหรือว่าใครทุกคนที่แบบว่าอยากทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองฝันไว้เนาะมันจะพาเราไปได้แบบหลากหลายทางมากๆแต่ก็หาแผนที่รัดกุมให้เขาดูแล้วก็สุดท้ายอยากจะแปะหนังสือที่สำหรับ reference ในการทำคลิปครั้งนี้ด้วยนะคะมีเล่มแรกก็คือเล่มทอง Good Wife Good Life นะคะแล้วก็เล่มต่อมาโชคดีที่มึงได้อ่านกับเล่มสุดท้ายก็คือพอเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดเป็นเล่มที่ควรค่าแก่การอ่านมากเลยก็สามารถไปอ่านเต็มกันได้นะคะนี่ก็เลยเป็น Self Love Session นะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดชอบแนว podcast ฟังสบายๆอะไรแบบนี้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะคะหรือว่าใครมีความเห็นเรื่องไหนเพิ่มเติมก็คือข้างล่างเป็นกระดานที่แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยเราก็อยากไปอ่านทัศนคติจากทุกคนเหมือนกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ enjoy นะคะบ๊ายบายค่ะจริงๆเราก็มีความอยากทำพอดแคสต์นะแบบว่ามาเล่าอะไรให้ฟังสบายๆแล้วก็แบบไปเจอทัศนคติหรือแนวคิดอะไรก็อยากจะมาบอกต่อนะคะเหมือนที่เราชอบแชร์เทคนิค iPad อันนี้ก็เหมือนกัน